สวัสดีครับพบกับพีวันกระบี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทางที่จะมาพีวันกระบี่ครับไปชมกันเลยครับตอนนี้เราก็มาเริ่มที่จุดแรกกันเลยนะครับผมจุดนี้ก็มีชื่อเรียกว่าตลาดเก่านะครับผมเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับด้านขวามือก็มีธนาคารกสิกรไทยส่วนด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นโรงเรียนกวดวิชามอติวเตอร์นะครับส่วนด้านหน้าของผมนะครับก็จะเจอกับ3แยกตลาดเก่านะครับผมเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเข้าไปในเมืองนะครับชื่อว่าถนนปากน้ำส่วนเราก็ตรงไปข้างหน้าครับและด้านหน้าที่ท่านเห็นก็คือบริษัท AIA นะครับติดกับทางเข้าบขส.พอขับมาได้สักประมาณ100เมตรเราก็จะเจอวัดควรสบายนะครับผมอยู่ขวามือนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามวัดควรสบายนะครับก็มีปั๊มปตท.นะครับผมและเลยไปอีกนิดนะครับก็เจอกับปั๊มเชลนะครับผมและต่อจากนั้นท่านก็ขับเลยปั๊มเชลไปสักประมาณ1กิโลเมตรนะครับแล้วท่านก็จะเจอสี่แยกไฟแดงซึ่งสี่แยกไฟแดงนี้มีชื่อเรียกว่าสี่แยกควรต่อเมื่อเจอสี่แยกไฟแดงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับขับไปประมาณ1 U-turn ครับจุดสังเกตง่ายๆก็มีข้างหน้านะครับเป็นสถานีมหาราชนะครับผมกวงเชียงหลีนะฮะขับไปสักนิดหนึ่งก็เจอ U-turn นะครับผมส่วนตรง U-turn นะครับผมจะมีบริษัทแป้งน้ำการบัญชีนะครับผมก็ให้เลี้ยวเข้าซอยตรงข้ามกับ U-turn เลยนะครับแล้วขับตรงมาประมาณสัก50เมตรเราก็จะเจอป้าย P1 Car Audio นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมเอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้าน P1 Car Audio กับ B แล้วนะครับหากท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ P1 กับ B นะครับ